เราและท่านทั้งหลายการปฏิบัติธรรมเป้าหมายก็คือว่าโสดาบันคือกระแสแห่งความพ้นทุกข์จะต้องเข้าสู่กระแสนะแปลว่าโสตนี่นะก็โสดาบันเป็นเป้าหมายครั้งแรกที่ผู้ที่ปฏิบัติธรรมต้องบรรลุซึ่งโสดาบันองค์แห่งพระโสดาบันนะพระพุทธเจ้าเขาถึงโสดาบันต้องประกอบด้วยคุณธรรม4ประการที่1สัพพุริสุปสังเสวะจะต้องพบปะสัพพุริสะผู้มีการประพฤติดีประพฤติชอบสัพพุริสังเสวะสัตบุรุษผู้มีกายวาจาใจผู้มีการประพฤติปฏิบัติผู้เป็นนักปฏิบัติต้องพบผู้ที่ได้พบนี้อันนี้เป็นเชื่อมสัมพันธ์แห่งพระธรรม2ธรรมสวนะเมื่อพบพระแล้วก็ได้ฟังได้ยินได้ฟังคำสั่งคำสอนต้องฟังอันนี้ประการที่2ละและประการที่3มนสิการนี่ก็พิจารณาธรรมของพระพุทธเจ้าเราจะต้องพิจารณาการพิจารณานั้นไม่ใช่คิดนั้นคือเป็นการคิดเอาใดมาพิจารณาคือเอาจิตนะมันจะไปมาเป็นการรบกวนเลยคือมันเป็นอารมณ์ความคิดที่เป็นธรรมะนั้นเป็นอารมณ์แต่ก็นึกถึงว่าจิตนี้ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เขาไม่ใช่เราคิดสักแต่ว่าคิดเท่านั้นเองแต่ว่าเมื่อคิดนี้แล้วจิตนี้ก็เป็นการอบรมจิตเป็นการอบรมจิตใช้มนสิการคือพิจารณาธรรมะนั่นเป็นการอบรมจิตเพื่อจะรู้จักว่าจิตนี้สักว่าจิตไม่ใช่ตัวตนเราเขาสัตว์บุคคลแต่เรามาพิจารณาธรรมะของพระพุทธเจ้านี้เพื่ออบรมจิตเพื่อให้จิตนี้ได้หลุดพ้นเนี่ยมนสิการเพื่อให้จิตนี้หลุดพ้นจะต้องอบรมจิตการอบรมจิตเรียกว่ามนสิการนี้มีทั้ง9อย่างเฉพาะมนสิการคือพิจารณาธรรม9อย่างนั้นเมื่อพิจารณาแล้วจะเกิดความปราโมทย์เบิกบานใจมานึกถึงธรรมะ2ปีติทั้ง5นะปีติทั้ง5นะคุตกาปีติขันธ์กาปีติโอเพงคาปีติพลานาปีติมันจะเกิดปีติทั้ง5เป็น2อย่าง3ปัจฉติใจของเราสงบเมื่อพิจารณาธรรมแล้วใจของเรามีความสงบนี่ปัจฉติข้อ3ข้อ4สุขะจะเกิดความสุขขึ้นในใจข้อ4พอเกิดความสุขแล้วสมาธิข้อ5สมาธิก็เกิดขึ้นมาสมาธิต้องมั่นอยู่ในอารมณ์มีสมาธิข้อ6คือยถาภูตญาณคือจะรู้ตามความเป็นจริงเมื่อมีสมาธิแล้วก็จะรู้ตามความเป็นจริงข้อ6ยถาภูตญาณยถาสันใดภูตญาณก็สันนั้นเขาจะรู้ตามความเป็นจริง
ว่าอันใดเป็นอันใดนั้นพิจารณาเมื่อจิตของเรามาพิจารณาธรรมะของพระพุทธเจ้าอันใดเป็นอันใดอันใดไม่แน่นอนอันใดเป็นทุกข์อันนั้นไม่ใช่ของเรามันจะเกิดขึ้นจะรู้ตามความเป็นจริงข้อ 6 ข้อ 7นิพพิทาความเกิดจะเกิดความเบื่อหน่ายเนี่ยมันนั้นมันอยากจะอยู่ในโลกนี้วุ่นวายมันอยากจะออกจากวัฏสงสารเนี่ยจะความด้วยในโลกทั้งหมดไปวุ่นวายทั้งภายนอกและภายในเนี่ยมันความเบื่อขวัญเบื่อนั่นนะเป็นนั่นนะจากมนสิการตัวนี้เป็นตัวที่สำคัญเมื่อเบื่อหน่ายแล้วอันใดจะเกิดขึ้นตัวที่ 8จะเกิดขึ้นมาคือวิราคะตัววิราคะเมื่อวิราคะราคะนั่นคือความกำหนัดเมื่อพิจารณามันด่ามันเบื่อหน่ายแล้วน่าเกลียดน่าโศกเหมือนสุนัขที่กินเรามีจิตที่สูงนะเราเหมือนยังดูสุนัขที่กินอาจมกินอุจจาระกินของบูดของเน่าว่าเป็นของดีของล้ำของมันเรามองดูมุมสุนัขอย่างนั้นอ่ะเวลาฆ่ามันก็คลายความกำหนัดอะไรต่างๆมันไม่ดีมีอะไรแต่ของโสโครกเท่านั้นถ้าเป็นหลงไปจุบไปอะไรกันน้ำก้อนอสุจิเป็นของบุตรเน่านะและใจมันจะขายนั่นละขายจากกิเลสก็มันค่อยๆขายเมื่อขายแล้ววิราคะเป็นของอันนี้ข้อที่ 8ข้อที่ 9คือวิมุตติอะไรล่ะหลุดละถ้าขายแล้วมันก็หลุดขายถ้าไม่ขายแล้วมันไม่หลุดวิมุตติเมื่อขาย8ขายวิมุตติไม่หลุดไปละหลุดตัววิมุตตินี่มนสิการพิจารณาการกำหนดนั่นแหละมนสิการกำหนดอารมณ์มาพองหนอยุบหนอเวทนาเป็นสุขเป็นทุกข์เฉยๆแล้วคิดหนอแล้วก็อันนี้แล้วทำขันธ์ 5นี่มีแต่รูปนามรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่แน่นอนรวมแล้วก็พองหนอยุบหนอนั่นแหละแล้วก็นิวรณ์ 5บังเกิดขึ้นมาตัวชอบก็ดีมาชอบก็ดีง่วงก็ดีฟุ้งก็ดีสงสัยกำหนดเนี่ยเรานี้ไปมามานาสิการกับสติปัฏฐานทั้ง 4นี้แล้วมันก็คลายแล้วนี่นะจะถึงชีวิมุตติธรรมคือความหลุดพ้นจากกิเลสอันนี้เป็นมานาสิการข้อ 3มานาสิการต้องมีอย่างนี้เมื่อมานาสิการอย่างนี้แล้วก็ตัวเข้าไปมานาสิการจะเข้าไปสู่หนทางอันใดทางไหนหนอที่จะหลุดพ้นได้หมดเราก็ต้องมองดูพระพุทธเจ้าทั้งหลายและอริยะเจ้าทั้งหลายพ้นไปอย่างไรเรามองดูคือตัวข้อที่ 4คือธรรมานุธรรมปฏิปติข้อที่ 4ลงมือปฏิบัติลงมือทำลงมือเจริญการขึ้นสู่เส้นทางอันเอกอันพระพุทธเจ้าทั้งหลายและพระอรหันต์เจ้าทั้งหลายพระปัจเจกเจ้าทั้งหลายเดินไปแล้วอย่างไรจะต้องขึ้นสู่หนทางเอกยโนยังพิกเวมัคโค
สัตตนังวิสุทธิยาโสกะปริเทวนังธรรมติกามายะทุกขโทมนัสสานังอัฏฐังคามายะยายะสะอธิกามายะนิพพานัสสะสิกิยายะทิทังจัตตโรจติปทานาความเศร้าความโศกความเสียใจความพิไรรำพันอะไรอย่างเข้าไปสู่ความพ้นทุกข์อันเป็นหนทางแห่งพระริยเจ้าปีพุทธเจ้าทั้งหลายเยเนวะยันตินิพพานังพุทธาเตสัจจสาวกะเอกายเนนะมัคเคนะสติปัฏฐานะสันนินาพระพุทธเจ้าทั้งหลายและพระอัคคสาวกและพระอริยเจ้าทั้งหลายพระอรหันต์เจ้าทั้งหลายได้ดำเนินไปแล้วสู่หนทางเส้นใดหนทางเส้นนั้นคือในวิปัสสนาในแนวสติปัฏฐานทั้งสี่นี้เราเข้าไปนี่เรียกว่าปฏิปทาเนี่ยการที่จะเข้าไปสู่อย่างนี้อันนี้แล้วก็จะเข้าสู่กระแสแห่งต่อไปก็โสดาปฏิมรรคสกิทาคามิมรรคอนาคามิมรรคอรหันตมรรคนี่แหละแต่ว่าเราเข้าสู่ในองค์แห่งพระโสดาบันก่อนก็ได้ฟังแล้วได้พบปะแล้วได้ฟังมานาสิการอย่างที่กล่าวมาและปฏิบัติเข้าไปแล้วที่เข้าไปเบื้องสูงขึ้นไปธรรมะมรรคผลของมรรคเบื้องสูงขึ้นไปก็ขึ้นไปเรื่อยๆปฏิบัติไปก็จะขึ้นไปสกิทาคานาคาถึงอรหันตมรรคเพราะฉะนั้นเนี่ยการองค์แห่งผู้ที่จะได้กระแสแห่งธรรมะเบื้องสูงขึ้นไปต้องประกอบด้วยสี่อย่างพบปะฟังพิจารณาลงมือปฏิบัติอย่างตามหลักนี้เขาจะถึงที่สุดแห่งทุกข์คือพระนิพพานเจ้าอย่างแน่นอนต่อไปนี้เราก็จะได้กราบปฏิปทานและเดินจงกรมนั่งสมาธิไป